สวัสดีครับบัตเตอร์เดอะบอยส์นะครับวันนี้เราจะมาแกะของกัน โดยที่ยูปีเขาส่งของมาให้นะครับยังไม่ทราบเลยว่าอะไรจะอยู่ข้างในนะฮะจะเป็นระเบิดหรือเปล่าอ่ะไม่รอช้าอยากรู้อยากได้นะกันเราจะทำยังไงมันสนุกดีคุณเราแบบหยิบมาทีละชิ้นนะโอเคไม่ดูทำไงให้ไม่เห็นอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรหน้าตาน่ารักสีโปรดเลยเนี่ยก็จะมีสายก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จแต่สิ่งนี้มันคืออะไรมันคือลำโพงทุกคนคือไมโครโฟนจ้ะลูก ในเมื่อเรามีไมโครโฟนอยากลองใช้เลยแล้วเรามาดูว่ามันเป็นยังไงกันฮัลโหลฮัลโหลผิดลูกฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคำพูดสั่งลูกนิดๆนะครับตอนนี้นะครับเราเป็นนักร้องเนาะต้องร้องเพลงเหรอไมโครโฟนตัวนี้เขาบอกว่ามันมีหลายฟังก์ชันใช่ไหมมันเล่นยังไงเอ่ยฮัลโหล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 ผู้ชอบวันนี้อ่ะมาร้องเพลงดีกว่าเปิดโหวตเพลงมาเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้เราเปิดโหวตจาก Twitter แล้วนะครับเพลงที่ได้คือเพลง You always be my day away They say we'll plan hours no I'm nothing by myself You are no one else Thankful you my day one Thankful you my day one Please You always be my day one พี่ปอต้องเสียใจในตัวกูมันน่ารักทุกคนได้ยินชัดเจนไหมเดี๋ยวเก็บไว้ใช้น่ารักครับชอบมากน่ารักเก็บไปทำไงดีมองไม่เห็นหรอกอ่ะอันนี้แล้วกันมันคืออะไรเหมือนผ้าอนามัยนะครับแต่ไม่ใช่หรอกโอ้มันคือที่นวดทุกคนนี่เฮ้ยเอาจริงดิมันคือผ้าอนามัยเดี๋ยวลองใช้เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับทุกคนเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ฉีกมองหน้ากันเลิกลักมาเมื่อกี้นะครับกลัวทำของพังอ่ะติดลงไปเลยแล้วกันโอเคติดเป็นอย่างนี้นะครับวิธีทำก็คือกดค้างไว้โอ้เดี๋ยวนึงทุกคนมันสั่นได้วันหนึ่งกดบวกทุกคนเป็นเครื่องนวดไฟฟ้านะครับมันไม่ได้จะแบบดื้ออย่างงี้เว้ยมันเป็นแบบฟีลแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อเราได้อย่างงี้เอาเป็นว่าใช้งานได้จริงนะครับโดยเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเป็นเครื่องนวดแล้วเขาบอกว่าแผ่นรองที่อยู่ข้างล่างเนี้ยทำมาจากหนังแกะแท้นะสำหรับเต้ไม่ค่อยได้เมื่อยเต้ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่เครื่องนวดนะครับจบไปแล้วแม่เอาไปแปะเลยไม่ต้องซื้อหมอนวดแล้วเดี๋ยวนี้เปลืองเงินท่านตรงไหนเมื่อยตรงไหนแปะตรงนั้นเลยแม่เข้าใจปะเราดูของต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนอะไรอะที่ล้างเครื่องสำอางนะครับที่ล้างหน้าอยากรู้ว่าเขาใช้ยังไงอ่ะเขาเปิดโพยนะครับทุกคนเขาบอกว่ามันคือเครื่องล้างเมคอัพฉบับพกพาไม่ว่าจะเที่ยวผับไหนทวีปยุโรปหรือจะผจญภัยทั่วทวีปเอเชียผิวหน้าก็สะอาดใสได้ไร้กังวลด้วยขนาดที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาสะดวกไม่มีก็ไม่ได้แล้วแม่อยากลองใช้อ่ะเฮ้ยตอนนี้คือสังเกตได้ว่าของทุกชิ้นสามารถสั่นได้หมดเลยยูปีคิดว่ากูเป็นคนยังไงเรามาลองใช้จริงกันดีกว่าแต่ว่าจะใช้กับหน้าเตอร์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หน้าไม่มีอะไรเหลือแล้วให้ล้างนะครับแต่ว่าลองใช้กับไข่ดีกว่าไข่เตอร์ไม่ใช่ไข่จริงๆนะครับเดี๋ยวขอไข่ดีกว่าได้ไข่มาแล้วนะครับตอนนี้น้องก็ได้แต่งหน้าไข่ของน้องสามารถแต่งหน้าได้เห็นไหมเห็นไหมโอเคโอ้โหตอนนี้หน้าก็มีเครื่องสำอางเยอะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองบีบเจลลงไปในนี้ดูวิธีใช้ก็คือกดลงไปในปุ่มตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะสั่นอ่ะบีบแล้วเริ่มแล้วนะตอนนี้น้องไข่ก็ได้สัมผัสกับตัวเจลแล้วนะครับมีการสั่นเกิดขึ้นเฮ้ยมันออกอ่ะดูสิว่ายังไงเฮ้ยหลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับสะอาดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับน้องไข่ของคุณ
แนะนำว่าให้ซื้อไปล้างไข่นะครับตอนเล่นซื้อไปล้างหน้านะครับซื้อไปล้างหน้าโอเคชอบสนุกเราดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าปิดตาเอาอีกแล้วยูปีคิดว่ากูเป็นคนยังไงอีกแล้วเป็นแท่งยาวๆนะครับและคาดว่าน่าจะสั่นได้อีกตัวนี้เฮ้ยมันคือ Sonic Electric Toothbrush นะครับมันคือเป็นแปรงฟันไฟฟ้าเว้ยทุกคนแปรงไฟฟ้าเด้ออย่างนี้หรอเฮ้ยมันคือท่านชาร์จนะครับเฮ้ยถอดหัวได้เฮ้ยมันสั่นได้จริงๆนะทุกคนลักษณะแหลมนะครับยาวสามารถสั่นได้ไม่ใช่แปรงสีฟัน ใช้ถูกวิธีนะครับทุกคนอย่าใช้ผิดวิธีนะลองดูความสั่นนั้นคนได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมมันสนุกทุกคนอันนี้ดูล้างหน้าสะอาดกว่าที่ล้างหน้าเมื่อกี้ น่ารักสนุกน่าจะสะอาดมากน่าจะแบบทุกซอกลึกเลยอะชิ้นนี้เหมาะกับคุณพัตเตอร์มากครับเพราะว่าเหมาะกับคนขี้เกียจยูปีเกียจกูถือว่าชอบอันนี้พัตเตอร์ชอบเก็บไว้แค่นี้ก็สั่นเหมือนทุกอันแล้วอะอยากรู้ว่าอันต่อไปมันต้องมากกว่าสั่นแล้วนะมันต้องเป็นยังไงดูสิมันอยู่ไหนเจอแล้วกล่องเลิกไม่เจอได้ไงวะมันคืออะไรมันคือเครื่องปั่นฉบับพกพาทุกคนว้าวโอเคพอไหมHere we have it เครื่องปั่นฉบับพกพาครับแต่ว่าเราจะมาปั่นอะไรก็คือจริงว่าเครื่องนี้สั่นไม่ได้แต่ปั่นได้ ขออุปกรณ์ในการทำน้ำปั่นให้ดูหน่อยได้ไหมเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถทำอะไรให้กับอันนี้ได้บ้างขั้นตอนแรกนะครับง่ายมากไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วใส่ทุกอย่างลงไปใส่ไอศครีมลงไปเทค2ก็คือจะไม่ให้ใส่นมลงไปนะครับเราจะมาลองดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับจากนั้นนะครับกดปุ่มเปิด2 ครั้งเอาอีกแล้วนอกจากจะสั่นได้กูต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมมันละเอียดได้จริงๆเว้ยเป็นอย่างนี้อร่อยไม่น่าเชื่อ อร่อยน่าเชื่อเลยอะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในแก้วนะครับมันก็จะไม่ปั่นให้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจานจะลายหรือว่าเอาไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายได้เลยนะชอบแต่ก็งงว่าทำไมเราไม่แกะกินอย่างเงี้ยง่ายๆเรามาดูดีกว่าว่าเราเหลืออะไรบ้างนะครับโอ้โหเฮ้ยกล่องมันลึกมากไปนึงเจอละเครื่องกรองอากาศนะครับเป็น air purifier มันเหมาะเติมมากเลยอะเพราะว่าช่วงนี้เว้ยฝุ่นควันเยอะมากแล้วคือว่าเราอะเป็นนักร้องไงแล้วถ้าเกิดว่ามันมีอากาศไม่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยก็จะไอทั้งวันเลยแต่มีเครื่องนี้ตัวโอเคเขามีอะไรเขามีที่แขวนให้ alright ลองดูดีกว่าเฮ้ยตื่นเต้นแล้วลักษณะเหมือนเครื่องปริ้นนะครับเราลองใช้กันเลยไหมเฮ้ยทุกอย่างง่ายดายแค่เสียบปลั๊กนะครับจากนั้นก็กดกลับไปสุดฟังก์ชันนะครับมันจะมีอะไรบ้างดูสิเดี๋ยวลองกดฟังก์ชันเราสามารถปรับโหมดของสปีดของตัวใบพัดได้นะครับตัวโหมดนะครับมีโหมด Sleep โหมด Low แล้วก็โหมด Fast นะครับเราไปที่ Sleep ดีกว่าเนาะสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยมันมีตัววัดคุณภาพอากาศให้ด้วยทุกคนแล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าคุณภาพอากาศของเราตอนนี้คือต่ำมากนะต่อไปนี้เต้ยก็หายห่วงแล้วนะครับว่าอากาศจะไม่ดีนะครับเพราะมีเครื่องตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับเครื่องกรองอากาศตัวนี้นะครับน้ำหนักไม่หนักเลยเบามากเลยไอเลิฟมากนะครับขอบคุณสำหรับเครื่องตัวนี้ละกันเปิดใช้แล้วก็ต้องมาเก็บอย่างนี้นะ
ทำไมเราไม่ใช้รีโมทเมื่อกี้มันมีรีโมทด้วยทุกคนบอกกับคนที่เกลียดอย่างกูมากนะครับเก็บหมดไปแล้วนะครับสำหรับทุกคนที่อยากทราบว่าพัตเตอร์จะมาอันบ็อกซ์อะไรอีกในครั้งหน้าก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปถึงยูปิกนะครับว่าขอดีๆไม่เอาแบบสั่นได้ไม่เอาคิดดีไม่ได้เลยกับอุปกรณ์หลายอย่างนะครับก็สนุกมากวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับพัตเตอร์ The Voice นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ของเล่นที่พัตเตอร์เพิ่งเปิดอันบ็อกซ์ไปเมื่อกี้นะครับก็สั่งได้ที่แอปพลิเคชัน YouPick Thailand ครับผมส่งถึงเร็วมากจะเล่าวันนั้นวันนั้นสั่งไปตอน4 โมงเย็นถึง8 โมงอีกวันหนึ่งเขาส่งภายในแบบ12 ชั่วโมงได้มั้งเร็วมากทุกคนลองไปสั่งไป